ฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้เราใช้ถุงกันน้ำนะคะดำน้ำถ่ายยังเนี่ยมองไม่เห็นเราใช้เตียงนะคะน้ำเราต้องเอาเตียงไว้ตรงโน้นหมวกช้า